พ่อแม่เกิดผมที่รัชฉานนะครับที่บ้านผมเป็นบ้านของแม่ค้าแม่ผมจะขนของจากฝั่งเนี้ยขนไปขายฝั่งพม่าพ่อกับแม่ผมเนาะหนีสงครามมาจากพม่าเรารู้สึกว่าเรามีกำแพงเฮียนนี้ชื่อว่าสัญชาติคนอื่นแม่งผ่านไปได้หมดเลยมั่นใจว่าเราเป็นคนไทยแน่ๆและเราไม่ใช่ต่างด้าวแล้วก็เราไม่ได้เป็นพม่าแน่ๆอายุ15ต้องไปทำบัตรประชาชนได้ทุกคนผมก็ไปเพราะว่าเกิดเมืองไทยคนอื่นได้หมดเพราะมาถึงปุ่มอันนี้ไม่ได้นะคะนี่ขอสัญชาติไม่ได้ไม่มีกฎหมายรองรับนะคะหน้าผมแม่งช้าหมดเลยก็อยู่อย่างไม่มีบัตร20 กว่าปีพอผมมีบัตรผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ในอดีตจะคิดว่าเราคงไม่สามารถมีบัตรได้อย่างเขาแล้วล่ะมันเป็นไปได้ว่ะแค่เรารู้จักองค์กรที่เขาทำงานเรื่องอะไรเราเริ่มคิดว่าแล้วคนอื่นนะแล้วแบบรุ่นน้องที่เขากำลังเผชิญเรื่องนี้อยู่เราไม่อยากให้เขาเจอชะตากรรมเดียวกับเราสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง